สวัสดีครับพวกเราตามใจคลิปชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคระบบเทรดนะครับระบบเทรดเรียกว่าเป็นการเทรดแบบชาร์ตแพทเทิร์นนะครับก็คือจะเทรดในส่วนของการทำดับเบิลท็อปแล้วก็ดับเบิลบอททอมนะครับเป็นกราฟเปล่านะครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับทั้งรูปภาพตัวอย่างแล้วก็บนกราฟจริงนะครับว่าลักษณะการเทรดแบบดับเบิลท็อปและดับเบิลบอททอมนั้นเป็นยังไงนะครับและทำกำไรยังไงได้บ้างนะครับก็จะสามารถใช้ได้ทั้งForex นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกไทม์เฟรมนะครับแต่แนะนำให้ไทม์เฟรมสัก1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับจะค่อนข้างโอเคกว่านะครับมันจะไม่ค่อยเหวี่ยงมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันก่อนนะครับจากรูปนี้นะครับรูปนี้เป็นการทำดับเบิลบอททอมนะครับก็คือทำโลนะครับดับเบิลโลพูดง่ายๆนะครับมีการทำโลก่อนแล้วเด้งกลับไปชนแนวต้านแล้วล่วงลงมาหาโลเดิมโดยที่ไม่หลุดนะครับถ้าเกิดมันหลุดลงมาอย่างนี้เราจะไม่เรียกว่าดับเบิลบอททอมก็คือจะไม่เทรดด้วยนะครับก็จะไม่ใช่แพทเทิร์นแบบนี้ก็จะรอจนกว่าเขาจะเกิดแบบนี้นะครับและการเกิดแบบนี้ไม่เพียงพอต้องมีการหลุดแนวต้านออกไปด้วยเราถึงจะทำการเปิดเทรดหรือเปิดโพซิชันในการเข้าออเดอร์นะครับก็คือประมาณจุดนี้นะครับประมาณจุดนี้ครับเราจะเข้าตอนปิดแท่งที่เบรกก็ได้หรือจะให้เขาย่อลงมาเข้าก็ได้แล้วแต่สไตล์เรานะครับหรือจะใช้ buy stop ก็ได้สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการเข้าเทรดแบบ buy นะครับ buy ตอนปิดแท่งนะครับจะปิดแท่งปุ๊บแล้วเข้าทันทีนะครับก็รีวอร์ดก็นะครับรีวอร์ดจะอยู่ที่ผมดูนะคำนวณดู1:2ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวนี้นะครับหรือบางคนอาจจะ1ต่อ 1.5 ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับก็ทำกำไรได้สำหรับรีวอร์ดประมาณนี้ก็วินเลทสักประมาณขอสัก 60% ก็น่าจะโอเคนะครับ 60% ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับวินสัก 60% นะครับก็คือ10ไม้เนี่ย10 position เนี่ยโอกาสถูกต้องเนี่ยหรือทำกำไรได้ TP เนี่ยสัก6ไม้ส่วนอีก4ไม้ก็ stop loss ไปเพราะว่า1:2ยังไงได้เราได้2แต่เสียเราเสีย1จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของ double bottom นะครับรูปนี้ก็ double bottom เช่นกันนะครับก็เข้าเทรดเมื่อนะครับแท่งปิดนะครับแล้วก็กราฟมีการไหลล่วงลงมานะครับก็มาทำโลเด้งกลับชนแนวต้านทะลุไม่ได้แล้วลวงทำโลอีกครั้งนะครับดับเบิลโลนะครับและมีการเด้งขึ้นไปจนเบรกเอาออกไปนะครับอย่างนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆเป็นแพทเทิร์น W เป็น W ครับนะครับดับเบิลท็อปนะครับคือการทำท็อป2 ครั้งนะครับมีการชนโดยที่กราฟนั้นไม่สามารถผ่านแนวต้านไปได้นะครับตรงนี้เป็นท็อปนะครับเป็นท็อปนะครับเป็นดับเบิลท็อปนะครับมีการอาจจะมีการเคลื่อนที่เป็นเทรนขาขึ้นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะมาเรื่อยๆจนเกิดการทำท็อปนะครับการทำไฮนั่นเองนะครับแล้วมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ทำแนวรับบริเวณโซนนี้นะครับแล้วมีการเด้งกลับไปก็ไปอยู่ที่ราวๆประมาณไฮเดิมที่ทำเอาไว้โดยที่ไม่สามารถเบรกได้นะครับแล้วก็ล่วงลงมายังไม่เพียงแค่นี้นะครับก็คือเขาต้องมีการเบรกลงมาด้วยเพราะฉะนั้นไม้นี้จะใช้เซลล์สต็อปนะครับดับเบิลท็อปเทรดขาเซลล์ดับเบิลบอททอมเทรดขาบายนะครับเมื่อมีการเบรกเอาท์นะครับอันนี้ก็เป็นเซลล์เซลล์สต็อปไปที่แท่งนี้เลยนะครับราคาก็มีการล่วงมานะครับรีวอร์ดก็เหมือนเดิมนะครับ1:2หรือ1:1.5นะครับแล้วแต่เรานะครับวิเลทก็สัก 60% ขึ้นไปนะครับกำลังดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราดูที่กราฟจริงนะครับกราฟจริงเดี๋ยวผมจะวาดภาพตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับกรณีการเกิดนะครับกราฟมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้สมมติอันแรกนะครับเป็นดับเบิลท็อปก่อนแล้วครับดับเบิลท็อปมันจะเกิดลักษณะประมาณนี้กราฟจะเป็นขาขึ้นนะครับเรื่อยๆจนทำไฮครับทำไฮแล้วย่อลงมาจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าเป็นไฮหรือเปล่าจนกว่าจะเกิดไฮที่2และไม่สามารถทะลุได้เราถึงจะรู้ว่าเป็นดับเบิลท็อปแล้วนะครับอันนี้คือกรณีแบบนี้แล้วก็เด้งกลับไปนะครับตรงนี้ทำไฮแล้วนะครับ
คือตรงนี้มันก็เป็นไฮเรื่อยๆนะครับไฮเรื่อยๆซึ่งมันเบรกออกไปไงเนี่ยมันสูงกว่าพูดง่ายๆมันสูงกว่าไฮเดิมก็จะไม่เรียกว่าดับเบิลท็อปก็คือมันก็เบรกออกไปแล้วก็ปล่อยมันไปตามกลไกของขาขึ้นนะครับแต่ตรงนี้พอมาเจอจุดนี้แล้วก็มีการย่อตัวลงมาตรงนี้ก็จะเป็นไฮนะครับเขาจะเรียกว่าดับเบิลท็อปนั่นเองนะครับและตรงนี้เป็นแนวรับที่เขาทำเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาจะไปต่อไม่ควรหลุดจุดนี้ผมก็จะใช้เทคนิคนี้ในการวิเคราะห์พวกบิตคอยพวกโฟเร็กซ์เหมือนกันนะครับถ้าไม่เบรกถ้ามันไซด์เวย์อย่างนี้ก็ปล่อยไปเราก็ไม่ได้เทรดอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ทะลุออกมานะครับคือมันอาจจะมีการเด้งขึ้นไปเลยไปอย่างนี้เราก็ไม่ได้เทรดอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เบรกลงมานะครับแต่กรณีนี้ก็คือเนี่ยครับเป็นแนวรับแล้วเขามีการหลุดลงมานะครับจุดนี้จะเป็นการจุดที่เราเข้าเซลล์นะครับราคาก็คงจะปรับตัวลงตามลำดับหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะเฟลก็ได้นะครับเฟลเบรกเด้งกลับขึ้นไปเลยก็มีนะครับอันนั้นก็ให้อยู่ในส่วนของการ stop loss ไปนะครับให้ระบบเราเป็นการกำหนดนะครับประมาณนี้ที่เราบอกก็1:2หรือ1:1.5เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือกรณีของ double top ต่อไป double bottom นะครับการทำโลคู่นะครับดับเบิลบอททอมนะครับก็ราคาก็จะมีการไหลจากข้างบนลงมานะเป็นเทรนขาลงนะครับพอมันต้องทำโลใช่ไหมเมื่อกี้เป็นดับเบิลท็อปต้องทำไฮก็จะเป็นขาขึ้นอันนี้เป็นขาลงบ้างนะครับก็ขยับขึ้นไปนะครับอย่างนี้เราก็จะไม่รู้ว่าเนี่ยมันทำโลลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยเราก็จะไม่รู้ว่าเป็นดับเบิลบอททอมหรือเปล่าจนกว่าเขาจะมีการทำ2 ครั้งและไม่สามารถเบรกออกไปได้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นโลแล้วก็โลเป็นดับเบิลบอททอมหรือดับเบิลโลเอาง่ายๆประมาณนี้และตรงนี้เป็นจุดแนวต้านของเขาครับซึ่งราคามีการหลุดออกไปแบบนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราหาจังหวะเข้า buy นะครับราคาก็คงจะปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆก็คือการเทรดแบบเหมือนทรงในส่วนของการกลับตัวอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้กลับสูงมากแต่ว่ารีบอร์ดที่ผมคำนวณดูก็สัก1:2กำลังดีครับก็ทำกำไรได้หรือ1:1.5ก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้คือกรณีในส่วนของดับเบิลบอททอมนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟจริงนะครับอันนี้ผมอยู่ที่กราฟบิตคอยนะครับก็อันนี้ผมจะมาหาตัวที่เป็นดับเบิลบอททอมนะครับอย่างตัวนี้ก็เจอแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงเอาอดีตมาเพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเนี่ยแพทเทิร์นแบบนี้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับและกราฟมันมีการขึ้นไปลักษณะยังไงนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกก็คือดับเบิลท็อปเนี่ยมันต้องมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้นเอาง่ายๆแล้วก็มีการปรับตัวนะครับตรงนี้นะตรงนี้ท็อปนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวรับอันนี้คือดับเบิลท็อปนะยกตัวอย่างดับเบิลท็อปก่อนนะครับจริงๆมันมีดับเบิลบอททอมตรงนี้ด้วยแต่ว่าเอาดับเบิลท็อปก่อนนะครับทีนี้ก็เป็นขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีการขึ้นทำไฮตรงนี้เพราะว่ากราฟตรงนี้เราจะไม่เห็นใช่ไหมตรงนี้เราจะไม่เห็นนะครับเราจะเห็นแค่จุดนี้แล้วก็ใช้จุดนี้เป็นตัวหาสัญญาณนะครับนี่ก็จะเป็นไฮปรากฏว่าย่อลงมาแล้วก็รอจังหวะครับเด้งมาปุ๊บตรงนี้เราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่าจนปรากฏว่าเกิดแท่งนี้ลงมาปุ๊บเราก็รู้แล้วตรงนี้ไฮคู่ก็เป็นดับเบิลท็อปนะครับเป็นดับเบิลท็อปราคาก็มีการร่วงลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่จบต้องรอจนกว่าเขาจะหลุดแนวรับก็คือบริเวณจุดนี้บางคนก็อาจจะรอบายสต็อปโทษทีรอเซลล์สต็อปตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นการเปิดเซลล์ราคาก็มีการร่วงลงมานะครับแล้วก็ในส่วนของรีวอร์ดนะครับก็จะยกตัวอย่างแต่นะเป็นการเปิดเซลล์นะครับประมาณจุดนี้แล้วกันนะครับเป็นการเซลล์สต็อปเนาะนะครับส่วนใหญ่ผมจะถนัดเซลล์สต็อปนะครับแล้วก็เข้าตอนแท่งปิดมี2อย่างที่ผมถนัดแล้วก็รีวอร์ด1:2ก็แล้วก็ลากไปครับเดี๋ยวนะก็จะประมาณนี้ครับก็จะปิดออเดอร์ประมาณตรงนี้แท่งนี้อันนี้คือกราฟ4 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้ก็แค่ไม่กี่แท่งเอง 2-3 แท่งเอง2 แท่งก็ปิดได้แล้วเพราะว่าเราเซลล์สต็อปมานะครับแต่ถ้าใครที่เข้าตอนปิดแท่งที่แท่งนี้ก็ต้องขยับลงมาตามนะครับรีบอกก็อาจจะต้องระวังตอนที่เขาเด้งกลับด้วยนะครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่มันจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับบางครั้งเนี่ยเป็นแท่งยาวเนี่ยเราก็ไม่แนะนำนะครับที่จะตามถ้าเกิด
เราไม่ได้เซลล์สต็อปหรือบายสต็อปถ้าไปยาวๆปุ๊บแล้วไปเข้าที่ปลายเลยบางทีมันความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับจะประมาณนี้คือดับเบิลท็อปนะครับต่อไปดูในส่วนของดับเบิลบอททอมนะครับดับเบิลบอททอมนะครับผมตีเส้นไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นแนวต้านแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับนี่เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านละแล้วก็ดับเบิลบอททอมเนี่ยราคามันจะมีการล่วงลงมานะครับก็คือเป็นขาลงมาอันนี้อาจจะเห็นระยะสั้นหน่อยนะครับมันเกิดก่อนนะครับจริงๆมันอาจจะเป็นเวฟยาวนี้ก็ได้แต่ว่ามันเกิดก่อนก็เลยให้ดูตรงนี้ไว้ก็คือดับเบิลบอททอมนะครับมีการทำโลแล้วก็โลอีกครั้งตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับก็ปรากฏว่าเปิดแท่งมาแล้วก็ปิดตรงนี้ก็เป็นการเบรกเอาออกไปตรงนี้ก็เป็นดับเบิลบอททอมโดยสมบูรณ์นะครับตรงนี้เราก็บายไปนะครับตรงนี้เราก็บายไปที่ปิดแท่งก็ได้หรือจะเซลล์สต็อปบายสต็อปก็แล้วแต่นะครับสต็อปลอสก็ควรอยู่ระหว่างกลางนะครับของจุดแนวรับแนวต้านที่ทำเล้งเอาไว้นะครับแล้วก็รีดบอร์ดก็1/2ก็จะจบประมาณแท่งนี้ครับถามว่าทำไมไม่ปิดตรงนี้มันไปถึงไกลก็อย่างที่บอกครับเราไม่เห็นกราฟอนาคตเราไม่รู้เราควรจะตั้งกฎของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วเช่น1/1.5ก็คือ1/1.5มันจะไปต่อเราก็อย่าไปนึกเสียดายเพราะว่าอนาคตเรายังไม่เห็นเลยเราก็จะพูดว่ามันน่าจะไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทำกฎเอาไว้ให้เป็นกฎของเราก็คือ1/2ก็1/2ไปเลยนะครับพอปิดไปจะไปต่อไม่ไปต่อก็แล้วแต่นะครับหรือ1/1.5ก็ได้แล้วแต่ครับลักษณะการบายก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการทำดับเบิลบอททอมแล้วก็กราฟก็ไหลขึ้นไปนะประมาณนี้นะครับจะไม่ได้ดูแค่อย่างเดียวนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นดับเบิลบอททอมเนาะราคามีการล่วงลงมาปึ๊บโลนะครับอันนี้ปึ๊บโดนแนวต้านอันนี้ทำแนวต้านไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าจุดนี้คือแนวต้านนะครับแล้วก็ล่วงลงมาจุดนี้คือแนวรับเราก็รู้แล้วคือแนวรับปรากฏว่าก็โอเคเด้งกลับก็จะให้ตรงนี้เป็นโลก็รอสัญญาณก็คือรอแค่ตรงนี้เบรกก็พอถ้าไม่เบรกเราก็ปล่อยไปเราก็ไม่เทรดไงหรือมันถ้ามันล่วงต่ออย่างเงี้ยเราก็ไม่เทรดนะครับแต่ปรากฏว่ามันเบรกออกไปเราก็บายที่จุดตรงนี้ปิดแท่งว่าไปนะครับก็สต็อปลอสก็ตรงกลางๆช่วงกลางๆนะครับ1/2ก็จะจบที่ประมาณแท่งนี้เนี่ยไม่กี่แท่งเองกราฟ4 ชั่วโมงนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ทีพีกันไปส่วนตรงนี้นะครับดูเลยเป็นท็อปนะครับอันนี้ก็เป็นท็อปนะครับใกล้เคียงนะใกล้เคียงใช้ได้ตรงนี้เป็นแนวรับเขาที่จุดนี้ทำเอาไว้ปรากฏว่าล่วงลงมาปุ๊บตรงนี้ปุ๊บเราก็เข้าเทรดเลยนะครับเราเข้าเทรดตามระบบเราเลยก็คือเปิดเซลล์นั่นเองสต็อปเราก็ไปสักช่วงกลางจะประมาณนี้ก็เกือบแนวรับตรงนี้พอดีปรากฏว่าราคามันไม่ได้เป็นตามที่เราคิดเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไร100%หรอกนะครับเราก็ดูการบริหารพอร์ตของเราให้ดีก็พอรีบอร์ด60% 65% ก็โอเคแล้วนะครับผมก็เทรดระบบนี้ประมาณนี้แหละนะครับมันไม่ได้มีว่าเข้าปุ๊บเลยได้กำไรเลยมันไม่ใช่ครับเพราะว่าตลาดเราต้องตามเขานะครับเราต้องตามเขาว่าเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับยิ่งถ้าเกิดมันเบี่ยงช่วงที่มันเบี่ยงยิ่งกว่านี้ครับถึงบอกว่าให้มีสต็อปลอสเอาไว้เสียก็เสียไปอย่าไปเสียดายก็ไปหาจังหวะเข้าใหม่กันนะครับลักษณะจะประมาณนี้การโดนสต็อปลอสนะครับก็ปรากฏว่ามันเฟลนะครับก็มีการเด้งขึ้นไปแล้วก็สุดท้ายกราฟก็ยังไม่ได้เลือกทางนะครับก็อยู่ในกรอบตรงเนี้ยอยู่ในกรอบตรงเนี้ยก็คืออะไรครับมันไซด์เวย์เนี่ยประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำการเทรดระบบเทรดดับเบิลบอททอมแล้วก็ดับเบิลท็อปนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูครับแบ็กเทรดกันก่อนนะครับถ้าเวิร์กก็ลองเอาไปใช้เทรดจริงได้เลยครับซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้อยู่แต่ว่าผมไม่ได้เทรดระบบเดียวผมเทรดหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาแนะนำในคลิปถัดๆไปเรื่อยๆนะครับที่ผมเทรดดูนะครับส่วนใหญ่ผมสายใช้แพทเทิร์นแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของการเทรดแบบแพทเทิร์นต่างๆแล้วสำหรับเพื่อนๆก่อนแล้วกันส่วนในส่วนของพวกเรื่องการใช้อินดิเคเตอร์เดี๋ยวตัวนั้นผมจะมาแนะนำกันอีกทีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีในการเทรดได้กำไรทุกคนสวัสดีครับ